สวัสดีครับพี่ยุทธพี่ยอดสวัสดีครับอาตีเต้าลุยแดกวันนี้ไปมาที่ไหนครับพี่ร้านอาหารริมคลองนะครับริมคลองริมคลองแอดซอยบางปลา26ฮะร้านนี้ก็มีลูกชิ้นใส่ลูกเตี๋ยวไม่เป็นไรไปต่อมีก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้นด้วยนะเย็นตาโฟต้มยำมีหลายอย่างผัดกะเพราก็มีราคาเป็นไงราคาไม่แพงครับอย่างกะเพราหมูกรอบร้านนี้ก็40 บาทปกติพิเศษก็50ซิกเนเจอร์ร้านนี้ซิกเนเจอร์จริงๆก็มาแล้วต้องโดนเลยกาแฟครับกาแฟร้านนี้อร่อยมากและราคาไม่แพงปูคาชิโน่เปปโซ่เนี่ยอร่อยมากร้านนี้รับรองว่าเด็ดครับแล้วบรรยากาศดีด้วยรอบๆก็เป็นริมคลองแล้วผมเห็นตุ่มอะไรตุ่มนี่เขาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวไปดูไหมไปดูตุ่มก๋วยเตี๋ยวเลยไปพามาที่แม่ค้าหน้าตาดีด้วยตุ่มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วยอ๋อนี่ตุ่มน้ำซุปร้อนไหมพี่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ลงไปเลยไหมพี่มือแย่ดูว่าร้อนไหมอุ้ยน่ากินก็ทำก๋วยเตี๋ยวชามมาเริ่มเลยเย็นตาโฟต้มยำพิเศษราคาไม่แพงร้านนี้รับรองว่าอร่อยมากินแล้วติดใจเลยกลับมากินซ้ำอีกยังไงก็ผ่านไปผ่านมาแถวเมนูมีอะไรบ้างเมนูดูนี่เลยนี่มีผัดกะเพราหมูนะ40 บาท50พิเศษนะกะเพราเนื้อข้าวผัดหมูไก่เรื่องกุ้งปลาหมึกโอ้โหครบเยอะแยะไปหมดเลยแวะมาดูตรงนี้มีเคาน์เตอร์น้ำด้วยเต็ปโซ่เคาน์เตอร์น้ำก็มีหลายอย่างมีสตรอเบอรี่สมูทตี้35 บาทหากินในยุคนี้35 บาทนี่หาไม่ได้เลยนะไปกินตามร้านกาแฟต่างๆเนี่ยเห็นว่ามี55โอเคไปนั่งรอนั่งรอดีกว่าครับโอ้ยมาแล้วโอ้โหเส้นเล็กต้มยำทะเลพิเศษนะครับดูนะฮะดูปลาหมึกนะฮะวงใหญ่อย่างกระล้อมแม็กดูเนี่ยโอ้โหมีอะไรด้วยเนี่ยมีอะไรเนี่ยอะไรนะเห็ดหูหนูไม่ใช่มั้งใช่เหรอใช่ไหมไม่รู้อ่ะผมกินอ่ะอันนี้เห็ดขาวอันนี้มีหมูเด้งแม่ค้าบอกมั่วหมูเด้งก็มีฮะกุ้งนี่กินได้ครับต้มสุกแล้วนะครับกุ้งเนี่ยผ่านการวัดไข้มาเรียบร้อยแล้ววัดไข้เรียบร้อยกักตัวมาแล้ว14 วันนี่ครับเขี่ยดูนี่เอาคำแรกเลยขอชิมหมูเด้งก่อนเอาบรรยายหน่อยอาการเป็นไงรสชาติมันเหมือนเนื้อลูกหมูตายในท้องจระเข้มา7 วันนะฮะนุ่มมากอะไรดูกุ้งกันนะกุ้งเป็นไงฮะมันเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนเรากินสุทธิราชวงศ์เทวันเข้าไปครับเนื้อแน่นมากลูกเส้นนะเส้นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวของผมมาละเดี๋ยวมาแล้วพี่ยุทธของผมมาแล้วร้านนี้อร่อยทุกเมนูเลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะฮะแต่ชื่อเขาบอกซีอิ๊วขาวแต่ทำไมมันดำไม่รู้ผมก็ยังไม่เข้าใจอันนี้ซีอิ๊วขาวใช่ไหมน่ากินเลยเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เหนียวนะครับเส้นใหญ่ก็เหนียวนุ่มไงผ่านไปผ่านมาแวะมานะครับเดี๋ยวก่อนกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาสรุปเรื่องให้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแป๊บหนึ่ง1 2ปุ๊บโอ้โหเกี้ยงเลยเกี้ยงเลยตังอยู่ครบขอบคุณเจ้าภาพจงเจริญนะฮะหมดแล้ว2 ชามสภาพเส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำจบแล้วยิ่งกว่าผ่านศึกยังไงก็ผ่านมาก็ซอยบางปลา26นะครับมานะครับร้านริมคลองเดี๋ยวใครเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนนะครับเอาฝากนิดนึงช่วงนี้นิดนึงช่วงนี้ก็โควิดยังไงก็ระวังนิดนึงนะครับใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ล้างมือกินร้อนช้อนกลางนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ